ทุกคนรู้ป่าวว่าการที่คนคนหนึ่งจะมีเสน่ห์ได้อะคือมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับหน้าตาเลยแต่มันประกอบไปด้วย2อย่างพี่เขาเรียกว่าสูตรลับของคนที่มีเสน่ห์1คือ highly warm 2คือ highly competent ซึ่งพิวไปฟังมาจากนักวิจัยพฤติกรรมนะคะใครที่สามารถบาลานซ์2 quality นี้ได้เขาจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆโดยที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหน้าตาเลยเหตุผลที่เราจะต้องบาลานซ์ทั้ง2อย่างนี้นะคะก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อบอุ่นเกินไปเป็นคนที่ highly warm เกินไปคนอื่นเขาก็จะไม่ให้เกียรติเราคนอื่นเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะฟังเราขนาดนั้นเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ highly competent เพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีความ warm เลยอ่ะมันก็จะทำให้คนอื่นperceive ว่าเราเป็นคนเย็นชาหรือว่าเป็นคนที่ดุเป็นคนที่น่ากลัวเป็นคนที่ serious ดังนั้นนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องบาลานซ์2สิ่งนี้ไม่ใช่ว่า highly warm หรือว่า highly competent เพียงอย่างเดียวมันจะมีบางครั้งอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหัวหน้าคนเนี้ยคือเก่งมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชื่นชมเขาแต่ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่วอร์มเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่กล้าเข้าหาเขาขนาดนั้นหรือกับบางคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูน่าเข้าหามากเลยแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อใจเขาได้ขนาดนั้นนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ highly warm เพียงเดียวแต่ไม่มีความ competent เลยอะถึงกลายเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่อาจจะดูเป็นคนน่ารักอาจจะดูเป็นคนน่าเข้าหาแต่มันจะทำให้เรามีความ skeptical กับเขานิดนึงว่าเราชอบเขานะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไว้ใจให้เขาทำงานอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะคะพิวก็เลยจะมาแชร์8วิธีที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้โดยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหน้าตาเลยอย่างแรกเลยคือ warm cues ซึ่งมันจะเป็นสัญญาณที่เราสามารถส่งให้คนอื่นเขารู้สึกได้ว่าเราเป็นคนที่น่าเข้าหาเราเป็นคนที่เป็นมิตรแล้วการที่เรามี warm cues เยอะมันจะทำให้คนอื่นเขาชอบเราได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มี warm cues เลยวิธีแรกคือการยิ้มแบบจริงใจคือทุกคนรู้ป่าวว่าสมองของมนุษย์เราสามารถรับรู้ได้นะว่าคนคนหนึ่งยิ้มแบบเฟกหรือว่ายิ้มแบบจริงใจแล้วทุกคนรู้ป่าวว่าการยิ้มจริงใจมันหน้าตาเป็นยังไงการที่คนคนหนึ่งยิ้มจริงใจคือมันจะต้องยิ้มไปถึงตาซึ่งมันจะมีความแบบตาหยีนิดนึงคือการที่เรายิ้มแบบตาหยีคนที่เขามองเราอยู่เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขตามเราเพียงแค่เพราะว่าเขาเห็นรอยยิ้มที่จริงใจของเรามันสามารถ activate mirror neuron ในสมองได้อย่างที่2คือการสบตาที่ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปคือบางครั้งเราคิดว่าเฮ้ยการสบตาผู้พูดเป็นสิ่งที่ดีแต่การที่สบตามากเกินไปมันจะทำให้คนฟังรู้สึกว่า intimidate คืออะไรคือรู้สึกว่าถูกคุกคามซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีคือเราสบตาได้นะแต่ว่าไม่ใช่สบตาเหมือนแบบมองจ้องตลอดเวลา24ชั่วโมงเขาบอกว่าการสบตาที่ดูเป็นธรรมชาติมันคือประมาณ 60-70% ของบทสนทนามันจะทำให้คนรู้สึกว่ามันธรรมชาติไม่ใช่ว่าคนนี้จ้องจะทำอะไรกับฉันหรือเปล่าแต่การที่เราสบตาคนที่เราพูดอยู่มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราแวลูเขาเราเห็นความสำคัญของเขาคือทุกคนเคยเป็นปะที่บางครั้งเราคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็มองนู่นมองนี่มองนั่นไม่ได้สบตาเราเลยเราก็รู้แล้วว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังสิ่งที่เราพูดนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการที่เราสบตาผู้พูดมันถึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญเพราะว่าการที่เราไม่สบตามันเหมือนเราไม่ได้ฟังเอาง่ายๆอย่างที่3คือ open body language ซึ่งบางครั้งถ้าเกิดเราคุยกับใครบางคนแล้วเรากอดอกอย่างเงี้ยทุกคนลองสังเกตดูมันดูเป็น body language ที่แบบปิดกั้นถูกปะดังนั้นการที่เราจะดูเป็นคนที่น่าเข้าหามากขึ้นเราต้องมี body language ที่ดู open มากขึ้นอย่างเช่นการหลังตรงเดินตัวตรงไม่แบบไม่งุมไม่งอแล้วซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เราดูเป็นคนมั่นใจด้วยการที่มี open body language มันจะทำให้คนคนนั้นดูเป็นคนที่มั่นใจดูเป็นคนที่น่าเข้าหาโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยทุกคนลองสังเกตดูที่บางครั้งเวลาเราเห็นคนคนนึงเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขานั่งกอดอกแล้วก็ทำตัวแบบงุมๆอย่างเงี้ยทุกคนกล้าเข้าใกล้คนนั้นปะเราคงคิดว่าเขากำลังมีเรื่องเครียดอะไรอยู่หรือว่ากำลังคิดอะไรอยู่แต่ในทางตรงกันข้ามคนที่ยืนแบบชิลๆสบายๆมองนู่นมองนี่ไม่ได้กอดอกดูแบบเป็นธรรมชาติพิวมั่นใจว่าคนที่ยืนแบบนั้นเขาจะมีคนเข้าหามากกว่าเพราะว่า body language เขามันไม่ได้เหมือนบล็อกคนอื่นออกไปแต่มันคือการแบบโอเคชิลๆสบายๆแล้ว open body language อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเวลาเราเจอใครก็แล้วแต่แล้วเราแบบ hi มือที่เป็นอย่างเงี้ยมือที่เราหันให้อีกคนหนึ่งเป็นเหมือนการสัญญาณที่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคือแบบฉันเชื่อใจเธอนะฉันเป็นมิตรกับเธอนะทุกคนคิดดูเพื่อนเดินมาหาเรา Hi เก็ตปะคือมันเป็น feeling ที่เรารู้สึกว่าเราสนิทกันใช่เขาเลยบอกว่าการที่เราโบกมือให้ใครก็แล้วแต่หรือว่าแบบ Hi กับใครก็แล้วแต่ที่เราหันฝ่ามือเข้าหาเขามันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขา
โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลยอย่างที่4คือการเป็นคนตลกคือพิวมั่นใจว่าทุกคนบนโลกเนี้ยใครๆก็ชอบคนที่ทำให้เราหัวเราะคือจริงๆแล้วอะการที่เราหัวเราะอะไรบางอย่างไปพร้อมกับอีกคนอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นทุกคนลองสังเกตตัวเองดูง่ายๆแบบบางทีที่เราคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หัวเราะกับอะไรบางอย่างอะเราจะรู้สึกว่าเราสนิทกับเพื่อนคนนั้นมากๆเพราะว่าการที่เราหัวเราะพร้อมกับอีกคนอะมันคือการที่เขาเรียกว่าโดพามีนบอนดิ้งแล้วก็มันมีรีเสิร์ชว่าคนที่เขาทำให้เราหัวเราะเรามีแนวโน้มที่จะชอบเขามากขึ้นก็เลยอาจจะมีหลายๆคนที่เคยได้ยินประโยคที่ว่าสวยมักนกตลกมักได้คือพิวรู้สึกว่าประโยคเนี้ยมันก็แอบจริงนะแต่ว่าก็ไม่เสมอไปแต่พิวรู้สึกว่าคนที่ตลกเป็นคนที่มีเสน่ห์มากสำหรับพิวชอบอย่างที่5คือการเป็น active listener หรือว่าเป็นคนที่ตั้งใจฟังอีกคนพูดนะคะซึ่งวิธีเนี้ยมันไม่ยากเลยทุกคนคือเราก็แค่สบตาอีกคนเวลาที่เขาพูดแล้วก็พยักหน้าตามเขาแต่ไม่ต้องพยักหน้าเร็วเกินเพราะถ้าเกิดเราพยักหน้าเร็วเกินมันเหมือนเราเป็นเร่งให้อีกคนพูดให้จบไวๆแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมันเป็นยังไงเล่าต่อซิอะไรอย่างเงี้ยคืออีกคนที่เขาเห็นเราพยักหัวเขาจะรู้สึกว่าเราอยู่ตั้งใจฟังเขามากเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟังอีกคนเราก็จะไม่ได้มานั่งพยักหัวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราไม่ได้ฟังเขาตั้งแต่แรกแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าคอยตามผู้พูดหรืออะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกคอยตามคนที่เขากำลังเล่าเรื่องอยู่เราก็จะรู้สึกว่ามันก็ make sense นะแบบพยักหัวอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาคุยกับเราเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ตั้งใจฟังเราจังเลยคือเราอยากจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังมากเพราะว่าคนเนี้ยคือตั้งใจฟังเรามากจบไปแล้วกับ warm cues ต่อมานะคะเป็น competence cues ซึ่ง competence cues เนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูน่าเคารพดูน่าเชื่อถือดูน่าให้ความไว้วางใจส่วนใหญ่แล้วผู้นำทุกคนเขาจะทำกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากฝึกก็สามารถทำได้เหมือนกันอย่างที่6คือการมีเสียงทุ้มซึ่งการที่คนนึงมีเสียงทุ้มมันจะทำให้อีกคนที่เขาฟังเราอยู่เขารู้สึกว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราพูดเดี๋ยวพิวจะทดลองให้ทุกคนดูนะถ้าสมมติพิวพูดว่าสวัสดีค่ะทุกคนก็รู้สึกว่าพิวเป็นบิ๊กแต่ถ้าสมมติพิวพูดว่าสวัสดีค่ะทุกคนก็จะรู้สึกว่าพิวเป็นการเป็นงานถูกปะคือน้ำเสียงของเรามันเป็นสิ่งที่คนได้ยินแล้วก็รู้สึกได้ก่อนคำพูดของเราอีกทั้งน้ำเสียงทั้ง body language คือมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาเห็นก่อนที่เขาจะตีความสิ่งที่เราพูดอีกนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญมากๆว่าเราควรจะทำมือแบบไหนเราควรจะใช้น้ำเสียงแบบไหนในบริบทที่มันต่างกันเพราะว่าสมองของเราจะประเมินโทนน้ำเสียงก่อนที่จะประมวลผลเนื้อหาที่เราพูดนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอาจารย์บางคนในคลาสที่เขามีน้ำเสียงที่ดูน่ารักมากๆเลยกลายเป็นว่าอาจารย์ดูน่ารักขี้เล่นแต่อาจารย์คนไหนที่เขามาพูดในคลาสเราอย่างเงี้ยแล้วเขามีน้ำเสียงแบบจริงจังมากนักเรียนครับวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันจะทำให้เราperceive ความจริงจังของแต่ละคนต่างกันซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีแนวโน้มที่จะเชื่อคนที่เสียงต่ำมากกว่าคนที่เสียงสูงเพราะการที่เสียงสูงมันดูน่ารักมันดูขี้เล่นก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเชื่อถืออะไรมากด้วยแบบเล่นๆขำๆฮาๆแต่การที่คนหนึ่งพูดเสียงต่ำกับเราเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องฟังคนนี้เพราะว่าเขาดูจริงจังกับสิ่งที่เขาพูดเขาดูมั่นใจกับสิ่งที่เขาพูดอย่างที่7คือการทำ hand steeple ซึ่งสิ่งเนี้ยพิวเห็นผู้นำหลายๆคนทำบ่อยมากๆอย่างเช่นอีลอน มัสก์นะคะเวลาที่เขาพูดอยู่เขาจะทำมือแบบนี้คือการทำมือแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้คนฟังมั่นใจในตัวผู้พูดอย่างเดียวแต่มันทำให้ผู้พูดรู้สึกมั่นใจในตัวเองด้วยเวลาที่พูดอยู่คือถ้าก่อนหน้าเขามีความตื่นเต้นหรือว่ามีความกังวลอะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำมือแบบเนี้ยความตื่นเต้นความกลัวมันจะลดลงแล้วมันจะทำให้เขาสามารถพูดสิ่งนั้นออกมาได้อย่างมั่นใจมากขึ้นได้8คือระยะระหว่างติ่งหูกับหัวไหล่คือยิ่งมันมีระยะห่างมากเท่าไหร่คนที่เขามองเราอยู่เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นซึ่งถ้าทุกคนสังเกตถ้าสมมติพิวนั่งเนี้ยระยะห่างระหว่างติ่งหูกับหัวไหล่พิวมันจะแคบลงแต่ถ้าพิวนั่งหลังตรงระยะห่างระหว่างติ่งหูกับหัวไหล่พิวมันจะกว้างขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันคือเหตุผลว่าทำไมคนถึงมองว่าเรามั่นใจได้หรือว่ามองว่าเราไม่มั่นใจคือมันไม่มีอะไรยากเลยแค่ทุกคนเชิดหน้าขึ้นมาแล้วก็หลังตรง
คือมันแค่นี้เลยก็คือทำให้คนอื่นรู้สึกได้แล้วว่าเราเป็นคนที่มั่นใจก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด8ข้อคือถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถบาลานซ์2 quality นี้ได้พิวมั่นใจว่าทุกคนจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเพราะว่าการที่คนคนนึงจะมีเสน่ห์มันไม่ใช่แค่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึง personality ของเขามันรวมไปถึงลักษณะท่าทางของเขาเวลาพูดเพราะว่ามันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากฟังคนนี้พูดจังเลยแล้วมันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจฟังคนนี้พูดแล้วซึ่งมันก็มาจากอะไรเล็กๆเหล่านี้แหละที่เราทุกคนสามารถไปฝึกได้แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหามีแต่คนอยากเข้ามาฟังสิ่งที่เราพูดแล้วก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีเสน่ห์เลยเราเป็นตัวเองแบบนี้ดีแล้วซึ่งพิวจะบอกว่าการเป็นตัวเองมันไม่ได้มีอะไรผิดเลยแต่ในบางสถานการณ์เราต้องการให้คนที่เราคุยด้วยเขาชอบเราอย่างเช่นสถานการณ์ไหนสถานการณ์เวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยเราต้องการให้ HR ชอบเราต้องการ HR เขาเลือกเราไปทำงานถูกปะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมารู้ข้อมูลเหล่านี้เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มันทำให้เราจะกลายเป็นคนที่ถูก choose ได้ไม่ว่าจะในสังคมการทำงานหรือว่าในสังคมที่เรียนหรือว่าในสังคมที่ไหนก็แล้วแต่พิวมั่นใจว่าทุกคนที่สามารถบาลานซ์2 qualities นี้ได้เขาจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีแต่คนอยากฟังเขาแล้วก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาเขาก่อนจบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมพิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำอย่างแรกเลยให้ทุกคนเลือก warm cues ไปลองทำนะคะอาจจะเป็นเรื่องการยิ้มก็ได้อาจจะฝึกยิ้มในกระจกลองดูตัวเองในกระจกว่าเฮ้ยเรายิ้มแบบเนี้ยมันดูเป็นมิตรแล้วหรือยังมันดูเป็นยิ้มที่จริงใจแล้วหรือยังอย่างที่2ให้ทุกคนเลือก competent cues ไปทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำเสียงที่ต่ำขึ้นเวลาพูดหรือว่าเวลาพรีเซนต์งานอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเวลาพรีเซนต์งานเราพูดเสียงต่ำมันจะเป็นอะไรที่คนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะฟังเราอย่างที่3ให้ทุกคนคอมเมนต์บอกพิวนะคะว่าทุกคนเคยทำ warm cues หรือว่าเคยทำ competent cues อันไหนบ้างแล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นก็คอมเมนต์บอกพิวได้นะคะเดี๋ยวพิวจะเข้าไปอ่านขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวมั่นใจว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้คือมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหน้าตาเลยคือหน้าตาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่พิวมั่นใจว่าทั้ง personality ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกทั้งการดูแลตัวเองทุกอย่างมันคือปัจจัยที่จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้แล้วพิวก็มั่นใจว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้กันมาถึงตรงนี้สามารถเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบที่ตัวเองชอบได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย